อบนี้น่าจะหนักเลยตัวเองลมมาแล้วมาช่วยน่าจะพายุมาได้กางเต็นท์แล้วก็สั่งเปล่ากลัวมันร่วงลงจับไว้เฉยเนี่ยมาจับไว้ถึงไหมล่ะถึงไหมไม่ต้อง